กราบสวัสดีนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านมาเมื่อไหร่ได้ก๋วยเตี๋ยวนะเตี๋ยวร้านเก่าร้านเดิมคางเซเว่นบุ้งมาแล้วเรียบร้อยวันนี้กินเป็นเส้นหมี่นะจ๊ะมีขาวพี่น้องบุ้งลงไปโอ้โหสีสันแบบจดจ้าปรุงแล้วได้นี่พี่น้องมากินน้ำกันจ้ะเมื่อนี้ว่าสิปรุงบ่เผ็ดกับสีสันคือเป็นตะย่านแท้เป็นเส้นหมี่เป็นปรับราคาขึ้นว่าโอ้ยปรับโลกแฮร์ไลท์ปะเนี่ยเป็นหมูเนื้อน้ำตกนะฮะช่วงของวานดุ่นลงไปแคบหมูด้วยนะจ๊ะมากินกันเลยจ้าพี่น้องเราจะเลิกงานเขาเที่ยงไงหมูเนื้อรวมกันลูกชิ้นเสียงแคบหมูถือน้ำแตกก็แป๊บแป๊บปรุงคนนั้นซิมหรือปรุงแล้วบริซิมเผ็ดเปรี้ยวหวานโอ้ครบรสเลยมากินน้ำกันจ้าพี่น้องหมูข้าววางสามลงไปดูขึ้นเป็นมันคิดอยากกินมีปรุงแบบบ่เผ็ดคักทรมานตายเผ็ดไรเผ็ดพอดีกินแดดแต่ไม่ร่มเมนูสดน้ำ
หอมโหระพาตัวฟักง่าวกับเขากันนะตัวงอกเทบุญลงไปเป็นหมูสดกับเนื้อสดปรุงเราเป็นแซ่บๆเผ็ดน้ำเปรี้ยวตามหวานแต่ไม่เค็มนะปัญหาตลกสิ้นเหนือมากเลยครับร้านนี้เพิ่นบ่มีวันหยุดนะจ๊ะพี่น้องเปิด
เปิดทุกวันเผ็ดพอดีใส่ทั้งพริกป่นพริกผัดใส่พริกผัดมันก็จะได้สีสันที่เด็ดลูกชิ้นคือไทยไปแล้วพี่น้องเบิดแล้วนะจ๊ะพอกันคลิปหน้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย